ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับครั้งโซโล่ก่อนจะจบเพลงนะครับของเพลงบุญผลาของพี่ไม้นะครับก็จะมีการเล่นปิกกิ้งลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเล่นอยู่ในคีย์ G เหมือนเดิมนะครับสายเปล่านะครับสายที่4แล้วก็มากดที่สายที่4ช่องที่2แล้วก็สายเปล่าสายที่3แล้วก็กดที่สายที่3ช่องที่2ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็พร้อมกับการเล่นคอร์ดไปเลยนะครับคอร์ด A ซัดโฟนะครับนี่ก็คือดีที่สายที่3สายที่3นิ้วนางสายที่3ครับช่องที่2แล้วก็กดออกเป็นสายเปล่าสายที่3แล้วก็สายเปล่าสายที่2อันนี้ยังอยู่ในคอร์ด A major sus4 อยู่นะคือดีดสายเปล่าสายที่3นะครับแล้วก็กดที่สายที่2นิ้วนางตรงนี้ก็สายเปล่าสายที่2แล้วก็เข้าคอร์ด G ครับก็คือตรงนี้ก็คือสายเปล่าสายที่3กดสายที่3ช่องที่2สายเปล่าสายที่2แล้วก็กดที่สายที่2ช่องที่3อย่างเงี้ยเบสยังเป็นตัว G อยู่ครับจะเล่นที่สายเปล่าจะเยอะนะครับสายเปิดจะเยอะนะครับระหว่างสาย3ช่องที่2กับสายที่2ช่องที่3แล้วเราจะฝึกเป็นการเล่นแบบอย่างนี้ก็ได้ครับเราไม่ต้องจีคอร์ดก่อนก็ได้ครับให้จำเมโลดี้ตรงนี้ก็ได้ครับ